สวัสดีครับวันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นยางซีนขอบประตูรถยนต์นะครับรถของใครนะครับที่มักจะมีฝุ่นหรือเสียงลมหรือน้ำไหลเข้าตามขอบประตูเวลาฝนตกหรือล้างรถนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยครับยางซีนขอบประตูรถยนต์นะครับสามารถติดตั้งได้กับทุกรุ่นนะครับติดตั้งได้ง่ายๆและที่สำคัญนะครับราคาไม่แพงนะครับไม่ถึง100บาทเลย1เส้นนะครับสามารถติดตั้งได้ทั้ง2ฝั่งของดีก็อยากจะแนะนำต่อนะครับ